นานมาแล้วมีเทวดาหนุ่มองค์หนึ่งได้ลงมาท่องเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์เทวดาองค์นี้มีนามว่าองค์เทวินพระองค์เป็นเทวดารูปงามและเจ้าชู้มากด้วยเมื่อพระองค์ท่องเที่ยวอยู่ในป่าก็ทรงชอบผืนป่าแห่งนั้นเพราะทั่วทั้งผืนป่ามีแต่ความอุดมสมบูรณ์ทั้งต้นไม้พืชพันธุ์และสัตว์ป่าที่อยู่รายรอบตัวองค์เทวินเดินเล่นท่องเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งไปถึงหมู่บ้านชายป่าที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่กันไม่มากนักพระองค์เห็นว่าถ้ายังอยู่ในรูปกายของเทวดาอาจจะทำให้ชาวบ้านตกใจหรือหวาดกลัวได้องค์เทวินจึงร่ายมนต์และรูปกายก็ได้กลายเป็นชายหนุ่มชาวบ้านที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบชาวบ้านทั่วไปเมื่อพอใจในรูปลักษณ์ของตนเองแล้วองค์เทวินก็ได้เดินเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนั้นเมื่อเข้าไปถึงพระองค์ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีองค์เทวินสัมผัสได้ว่าชาวบ้านที่นี่เป็นคนดีและมีจิตใจเมตตาทุกคนดูรักใคร่และสามัคคีกันในการทำมาหากินก็อาศัยปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์จับปลาหาเลี้ยงชีพแบบง่ายๆและออกหาของป่าพร้อมทั้งเก็บพืชพันธุ์ในป่ามาประทังชีวิตองค์เทวินรู้สึกถูกใจชาวบ้านและหมู่บ้านแห่งนั้นมากจนอยากจะพักอยู่ต่ออีกสักระยะหนึ่งพระองค์จึงบอกกับชาวบ้านว่าเดินทางผ่านมาและจะขอพักที่หมู่บ้านสักระยะเพราะเห็นว่าเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่มากชาวบ้านเลยให้พระองค์ไปพักอยู่ที่กระท่อมหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของเพิ่งจะย้ายออกไปเพราะไปแต่งงานกับหญิงสาวต่างหมู่บ้านกระท่อมหลังนั้นตั้งอยู่ด้านท้ายของหมู่บ้านและองค์เทวินก็ถูกใจกระท่อมหลังนั้นเป็นพิเศษเพราะอยู่ติดกับแม่น้ำสายเล็กๆด้วยซึ่งมันทำให้พระองค์ได้มองเห็นกิจวัตรของชาวบ้านได้ในเช้าของวันหนึ่งองค์เทวินได้เปิดหน้าต่างออกไปเพื่อมองแม่น้ำตามปกติและพระองค์ก็ทรงนิ่งอึ้งไปเพราะใกล้ๆกับกระท่อมที่พระองค์พักอยู่นั้นข้างๆกระท่อมจะมีทางเดินเล็กๆที่ชาวบ้านใช้เป็นทางเดินลงไปตักน้ำเพื่อนำไปใช้ในครัวเรือนองค์เทวินเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูอรชรอ่อนแอนผมยาวดำคลับและมีหน้าตาจิ้มลิ้มสวยงามพระองค์มองลงมาอย่างตกตะลึงตามวิสัยของผู้ชายเจ้าชู้และจ้องมองอย่างลืมตัวจนกระทั่งหญิงสาวที่ตักน้ำอยู่รู้สึกได้ว่าเหมือนมีใครแอบจ้องมองเธอเลยหันขวับไปดูที่หน้าต่างของกระท่อมแต่เธอก็ไม่เห็นใครพระองค์เทวินหลบได้ทันหญิงสาวสายหน้าเล็กน้อยและยิ้มให้กับผีเสื้อสวยๆแถวนั้นที่บินผ่านไปมาเพื่อดอมดมดอกไม้ป่าอยู่เมื่อองค์เทวินเห็นรอยยิ้มของหญิงสาวพระองค์ก็ยิ่งชอบใจมากขึ้นและรีบเดินออกจากกระท่อมไปทันทีพระองค์เดินตามหญิงสาวไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงกระท่อมหลังหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากกระท่อมของชาวบ้านหลังอื่นๆพอประมาณพระองค์แอบมองหญิงสาวที่หลังต้นไม้อยู่นานพอดูจนหญิงสาวเสร็จงานที่กระท่อมและหยิบกระจาดไม้ไผ่เดินออกไปในทิศทางหนึ่งองค์เทวินก็เดินตามไปห่างๆแล้วหญิงสาวก็เดินหายเข้าไปในเขตป่าองค์เทวินเห็นเธอเด็ดยอดผักใส่ในกระจาดด้วยกิริยาและท่าทางละเมียดละไมดูอ่อนช้อยทำให้องค์เทวินเผลอยิ้มออกมาแต่พระองค์ก็ต้องหุบยิ้มทันทีเมื่อได้กลิ่นของสัตว์ร้ายเพราะพระองค์เป็นเทวดาจึงทำให้สัมผัสได้และกลิ่นนั้นก็ใกล้เข้ามาทุกทีจนกระทั่งได้กลิ่นอย่างชัดเจนองค์เทวินหันไปมองหญิงสาวที่กำลังเก็บผักอยู่และเห็นเสือตัวหนึ่งกำลังยืนจ้องในท่าที่พร้อมจะตะครุบเหยื่อจากด้านหลังของหญิงสาวองค์เทวินคิดหนักว่าควรจะทำอย่างไรดีเพราะถ้าออกไปช่วยเดี๋ยวชาวบ้านจะรู้กันไปทั่วว่าพระองค์เป็นเทวดาแต่ถ้าไม่ช่วยเลยหญิงสาวก็คงต้องกลายเป็นเหยื่อของเจ้าเสือตัวนั้นอย่างแน่นอนในขณะที่ยืนคลุ่นคิดอยู่นั้นหญิงสาวที่ยืนเก็บผักอยู่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติเ
ธอเลยหันไปมองที่ด้านหลังและเห็นเสือตัวหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่เธออย่างมุ่งร้ายหญิงสาวหวีดร้องและเคลื่องกระจาดใส่มันพร้อมกับวิ่งหนีออกมาทันทีและเสือตัวนั้นก็วิ่งไล่ตามเมื่อองค์เทวินเห็นแบบนั้นก็ออกมาจากที่ซ่อนและรีบเข้าไปช้อนรับร่างของหญิงสาวที่สะดุดตอไม้และทำท่าจะเซล้มพระองค์เป่ามนต์ใส่หญิงสาวจนทำให้เธอหลับไปในทันทีและหันไปตวาดเสือตัวนั้นไปให้พ้นอย่ามารบกวนพวกมนุษย์ไม่อย่างนั้นข้าจะจัดการกับเจ้าเทวดาก็อยู่ส่วนเทวดาสิอย่ามายุ่งมนุษย์เป็นอาหารของข้าท่านนั่นแหละไปให้พ้นองค์เทวินรู้สึกโกรธที่เจ้าเสือร้ายกล้าตอบโต้ด้วยพระองค์จึงจัดการสั่งสอนจนเสือตัวนั้นก็หนีเข้าป่าไปด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสในตอนแรกองค์เทวินคิดจะตามไปจัดการกับเจ้าเสือให้อยู่หมัดแต่เพราะเป็นห่วงหญิงสาวในอ้อมกอดพระองค์เลยรีบอุ้มเธอกลับไปที่กระท่อมและบอกให้ชาวบ้านมาดูแลเมื่อหญิงสาวฟื้นขึ้นและจำความได้ว่ากำลังจะถูกเสือทำร้ายเธอก็หวีดร้องออกมาจนยายแก่ๆคนหนึ่งโผล่เข้าไปกอดและพูดปลอบใจไม่เป็นไรแล้วเจ้าไม่เป็นไรแล้วบุปผาเมื่อสงบสติอารมณ์หวาดกลัวลงได้แล้วหญิงสาวได้เอ่ยขอบคุณองค์เทวินที่ช่วยชีวิตไว้จากนั้นมาทั้งสองก็ได้ใกล้ชิดกันด้วยความน่ารักของบุปผาทำให้องค์เทวินหลงรักอย่างหมดใจและบุปผาก็ตกเป็นเมียของพระองค์หลังจากที่องค์อินได้บุปผาเป็นเมียแล้วพระองค์รู้สึกมีความสุขมากและรักบุปผามากขึ้นอีกทั้งสงสารที่เธอต้องอยู่ตัวคนเดียวเพราะตากับยายเพิ่งมาตายจากไปเมื่อไม่นานมานี้เองสาเหตุก็จากเจ้าเสือร้ายตัวนั้นที่มักจะมาคอยทำร้ายและมันจะลากชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ไปกินเป็นอาหารหลังจากที่อยู่ด้วยกันไม่นานนักองค์เทวินก็เริ่มเงียบขรึมเพราะพระองค์คิดมากเรื่องของบุปผาเนื่องจากพระองค์ทรงทำผิดกฎของสวรรค์เพราะพระองค์ได้ให้สัญญากับมหาองค์อินแล้วว่าถ้าลงมาท่องเที่ยวอย่างโลกมนุษย์จะไม่ทำเรื่องเสื่อมเสียให้กับทั้งชาวมนุษย์และสวรรค์แต่ตอนนี้พระองค์กลับมีเมียเป็นมนุษย์และเธอก็กำลังตั้งท้องอีกด้วยองค์เทวินคิดหนักว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างไรดีและเพิ่งจะมีเทวดาองค์หนึ่งได้มาตามให้พระองค์กลับไปรายงานตัวต่อมหาองค์อินแต่องค์เทวินยังไม่ยอมกลับเพราะเป็นห่วงบุปผาและลูกในท้องอีกทั้งเสือร้ายตัวนั้นก็ยังออกมาเพ่นพ่านอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านจนชาวบ้านย้ายหนีออกจากหมู่บ้านไปหลายคนแล้วจากนั้นไม่นานเทวดาองค์เดิมก็ได้ลงมาตามพระองค์อีกครั้งและแจ้งว่ามหาองค์อินต้องการให้องค์เทวินขึ้นไปรับโทษบนสวรรค์เนื่องจากการทำผิดในครั้งนี้องค์เทวินเลยจำต้องเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับบุปผาฟังและบอกว่าจะจัดการกับเสือตัวนั้นให้สิ้นซากเพื่อที่จะกลับไปยังสวรรค์โดยไม่ต้องห่วงบุปผาและชาวบ้านอีกพระองค์ได้ให้สัญญากับหญิงสาวว่าจะขอร้องให้มหาองค์อินเห็นใจส่งเทวดารับใช้มาอยู่ดูแลบุปผาและลูกส่วนพระองค์เองถ้าถูกชำระโทษเสร็จสิ้นแล้วก็จะแวะเวียนมาดูแลบุปผาด้วยเช่นกันข้าไปอยู่กับท่านด้วยได้หรือไม่ไม่ได้ดอกท่านมหาองค์อินไม่อนุญาตให้มนุษย์ขึ้นไปบนสวรรค์แต่เจ้าไม่ต้องห่วงเพราะข้าจะลงมาหาเจ้าเองหลังจากปราบเสือเรียบร้อยแล้วและองค์เทวินได้ขึ้นไปรับโทษบนสวรรค์แต่เหตุการณ์ไม่เป็นไปอย่างที่พระองค์วางแผนไว้เพราะมหาองค์อินไม่อนุญาตให้ส่งเทวดารับใช้ไปคอยดูแลบุปผาที่กำลังท้องแก่อยู่อีกทั้งยังสั่งกักตัวไม่ให้องค์เทวินลงจากสวรรค์ชั้นฟ้าอีกด้วยบุปผาจึงคลอดลูกอยู่ตามลำพังที่ภายในกระท่อมของเธอและเลี้ยงดูลูกน้อยทั้งสองด้วยตัวคนเดียวบุปผานั้นได้คลอดลูกแฝด
โดยคนโตเป็นลูกชายและคลอดออกมาก่อนคนเล็กได้นานพอสมควรหลังจากนั้นเธอก็คลอดลูกคนเล็กออกมาซึ่งเป็นลูกสาวบุปผาได้ตั้งชื่อให้ลูกชายกับลูกสาวว่าสุริยะและจันทราหญิงสาวเลี้ยงดูลูกทั้งสองด้วยความยากลำบากโดยที่เธอไม่สามารถรู้เลยว่าเมื่อไหร่องค์เทวินจะกลับมาหาเธอและลูกๆเธอรอแล้วรอเล่าจนลูกเติบโตและเริ่มทำใจได้แล้วว่าองค์เทวินคงไม่กลับมาอีกแล้วแต่เธอเองไม่เคยรู้เลยว่าทุกความเป็นไปของเธอในแต่ละวันนั้นอยู่ในสายตาขององค์เทวินเสมอมาพระองค์ได้แต่นั่งซึมอยู่ในวิมานของตัวเองจะออกไปไหนก็ไม่ได้เพราะมหาองค์อินได้สั่งลงโทษให้อยู่แต่ภายในวิมานเท่านั้นองค์เทวินเลยได้แต่มองลงมาจากชั้นฟ้าด้วยความห่วงใยในตัวเมียรักและลูกๆที่ใช้ชีวิตอยู่ณหมู่บ้านชายป่าแห่งนั้นข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินบุปผาลูกพ่อพวกเจ้าเองก็ต้องเข้มแข็งนะพ่อขอโทษบุปผาเลี้ยงดูสุริยะและจันทราจนอายุได้8 ขวบและในวันหนึ่งได้มีเสือร้ายตาบอดเข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้านชายป่าเสือตัวนั้นตาบอดหนึ่งข้างและเป็นตัวเดียวกับที่องค์เทวินเคยได้จัดการกับมันในตอนนั้นพระองค์คิดว่ามันได้ตายไปแล้วแต่จริงๆมันยังไม่ตายและระหกระเหินไปรักษาตัวเองอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งมันไปหลบอยู่ที่ป่าแห่งนั้นอยู่นานหลายปีและไม่กล้ากลับมายุ่มย่ามในแถบหมู่บ้านชายป่าอีกเลยเพราะมันกลัวว่าจะเจอกับองค์เทวินอีกแต่พอรู้ข่าวว่าองค์เทวินได้กลับสวรรค์ไปนานแล้วและองค์เทวินได้มีลูกเมียอยู่ที่หมู่บ้านด้วยเสือร้ายที่ถูกองค์เทวินจัดการและต้องเสียตาไปข้างหนึ่งก็เกิดความเครียดแค้นและคิดจะแก้แค้นองค์เทวินโดยมันจ้องจะจัดการกับบุปผาและลูกๆของพระองค์เมื่อมันมาถึงที่หมู่บ้านชายป่ามันจึงเริ่มฆ่าชาวบ้านในหมู่บ้านก่อนจนชาวบ้านหวาดผวาพากันหนีตายที่เหลืออยู่ที่หมู่บ้านก็มีกันไม่กี่คนส่วนบุปผาเองก็อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านกับลูกๆด้วยความหวาดกลัวเพราะในทุกค่ำคืนเธอได้ยินแต่เสียงร้องคำรามข่มขวัญของเสือตัวนั้นพี่เทวินได้โปรดมาช่วยข้ากับลูกๆด้วยเถิดได้โปรดข้าจะทำอย่างไรดีข้าจะปกป้องลูกๆอย่างไรดีองค์เทวินที่อยู่บนวิมานได้ยินเสียงร้องไห้คร่ำครวญของบุปผาพระองค์ได้แต่ทุกข์ใจและรวบรวมความกล้าไปหาองค์อินเพื่อขอความเมตตาแต่ไม่ว่าจะกราบทูลอย่างไรมหาองค์อินก็ไม่รับฟังเลยองค์เทวินได้แต่เก็บความทุกข์ใจเอาไว้และกลับไปนั่งมองดูลูกเมียด้วยความเป็นห่วงอยู่ณวิมานของตัวเองในตอนเช้าของวันหนึ่งบุปผาที่เตรียมการจะพาลูกๆออกไปสมทบกับชาวบ้านที่เหลืออยู่เพื่อจะหนีออกไปจากหมู่บ้านแต่เมื่อไปถึงจุดนัดหมายเธอและลูกๆก็เห็นแต่ซากศพของชาวบ้านที่ถูกเสือร้ายตัวนั้นฆ่าตายจนหญิงสาวต้องตกใจสุดขีดและกอดลูกๆไว้แม่จ๋าเราจะตายไหมไม่เป็นไรลูกแม่ไม่เป็นไรแม่จะปกป้องลูกเองบุปผารีบดันหลังลูกๆให้เดินไปจากตรงนั้นเธอรีบพาลูกๆหนีออกจากหมู่บ้านโดยไม่รู้ว่าเสือร้ายได้จ้องมองดูเธอและลูกๆอยู่ในราวป่าซึ่งไม่ไกลจากเส้นทางที่เธอและลูกๆกำลังเดินอยู่และเสียงโห่คำรามลั่นพร้อมกับร่างใหญ่โตของเสือตัวนั้นได้กระโดดออกมาเสียงเด็กๆหวีดร้องดังจนบุปผาต้องหันกลับมากางแขนปกป้องลูกๆเธอบอกให้สุริยะพาจันทราหนีไปสุริยะพาน้องหนีไปเร็ววิ่งหนีไปเด็กชายสุริยะลากแขนน้องสาวและพากันวิ่งหนีไปข้างหน้าส่วนบุปผาถูกเสือกระโจนเข้าใส่มันตะปบเธอจนแน่นิ่งอยู่กับที่และบนสวงสวรรค์นั้น
องค์เทวินได้นั่งคุกเข่าอยู่ต่อหน้ามหาองค์อินองค์เทวินได้มาขอร้องอีกครั้งให้มหาองค์อินช่วยลูกและเมียของพระองค์และครั้งนี้มหาองค์อินก็ได้เห็นถึงความรักของบุปผาที่มีต่อลูกๆเธอยอมแลกชีวิตเพื่อให้ลูกได้หนีไปมหาองค์อินได้ยืนมองลงมายังพื้นโลกอย่างครุ่นคิดและองค์เทวินก็มองลงมาบนพื้นโลกด้วยเช่นกันเมื่อเห็นร่างโชคเลือดของบุปผาพระองค์รีบเบือนหน้าหนีและรู้สึกผิดมากขึ้นเป็นทวีคูณได้โปรดท่านมหาองค์อินได้โปรดช่วยลูกๆของกระหม่อมด้วยส่วนเด็กชายสุริยะที่กำลังลากแขนน้องสาววิ่งไปเรื่อยๆนั้นจนทั้งสองได้วิ่งหนีมาสุดทางและไม่รู้จะหนีไปทางทิศไหนแล้วเพราะมีแต่โขดหินเต็มไปหมดจะรีบปีนหนีขึ้นบนโขดหินก็คงไม่ทันแล้วเด็กชายสุริยะจึงยืนบังน้องสาวเอาไว้และจ้องหน้าเจ้าเสือร้ายนั้นอย่างไม่หวาดกลัวสองมือของเด็กชายเอื้อมไปประคองกอดน้องสาวและค่อยๆหลับตาลงเมื่อเสือตัวนั้นย่อตัวพร้อมจะกระโจนเข้าหาแต่แล้วจู่ๆก็มีเชือกสีทองตวัดมัดร่างของเด็กน้อยทั้งสองคนลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าและเสือร้ายที่กระโจนเข้ามาหัวของมันได้กระแทกกับโขดหินจนต้องหยุดยืนนิ่งๆพอมันเงยหน้ามองเหยื่อทั้งสองคนที่ลอยละลิ้วขึ้นสู่สวรรค์และหายวับไปมันจึงโมโหโกรธเคืองและคำรามลั่นอยู่อย่างนั้นบนสวรรค์ทั้งสุริยะและจันทราอยู่ในอ้อมกอดขององค์เทวินและมหาองค์อินก็ได้บอกว่าไม่สามารถให้เด็กๆทั้งสองอยู่ร่วมกับองค์เทวินได้ตามที่ได้ตกลงกันไว้ก่อนที่จะมีการช่วยเหลือซึ่งองค์เทวินก็พยักหน้ารับรู้ยังยอมรับในข้อตกลงนั้นข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าทั้งสองเป็นผู้ดูแลสิ่งยิ่งใหญ่บนท้องฟ้าสุริยะเจ้าจงดูแลพระอาทิตย์ในเวลากลางวันส่วนเจ้าจันทราจงชื่อจันทรามาศและดูแลพระจันทร์ในเวลากลางคืนเมื่อสิ้นเสียงของมหาองค์อินเด็กชายสุริยะกับเด็กหญิงจันทรามาศก็หายวับไปทั้งสองล่องลอยและเข้าประสานเป็นเนื้อเดียวกันกับพระอาทิตย์และดวงจันทร์มหาองค์อินได้บอกกับองค์เทวินว่าพระองค์ทรงช่วยได้แค่นี้เพราะกฎก็ต้องเป็นกฎผู้ที่ทำผิดก็ต้องยอมรับผิดและต้องทำตามกฎระเบียบที่มีอยู่องค์เทวินนั้นก็ยอมรับแต่โดยดีและก้มกราบแทบเท้าของมหาองค์อินที่ได้ช่วยเหลือลูกๆทั้งสองคนไว้ยามใดที่เจ้าคิดถึงลูกๆจงมองพระอาทิตย์และพระจันทร์ลูกๆของเจ้าไม่ได้ไปไหนแต่เป็นผู้พิทักษ์และรักษาสิ่งที่ยิ่งใหญ่บนท้องฟ้าแห่งนี้ขอรับกระหม่อมองค์เทวินได้ขออนุญาตลงมายังหมู่บ้านชายป่าเพื่อฝังศพของบุปผาและชาวบ้านเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วพระองค์ก็กลับขึ้นไปยังสวรรค์และในยามกลางวันเมื่อพระอาทิตย์ทอแสงองค์เทวินจะยิ้มรับอย่างมีความสุขพอตกกลางคืนเมื่อพระจันทร์ฉายส่องพระองค์ก็จะโบกมือให้และเข้าพักในวิมานอย่างมีความสุข